ก็คือการจะขึ้นราคาค่าผ่านทางของดอนเมืองโทเวย์ก็คือที่มีข่าวว่าจะขึ้นค่าทางด่วนอีกแล้วนะคะซึ่งทางด่วนที่มีข่าวว่าจะขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือทางด่วนอัตราพิมุขดินแดงดอนเมืองคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าจะมีการปรับราคาขึ้นปัจจุบันเนี่ย80แล้วในอนาคตนะคะจะปรับขึ้นเป็น90 บาทแล้วตั้งแต่ดอนเมืองไปจนถึงอนุสรณ์สถานเนี่ยจะปรับขึ้นจาก35เป็น40คืออนาคตก็คือ22ธันวาปีนี้เป็นต้นไปจนถึงธันวา72คือมันเป็นไปตามสัญญานะแต่ประเด็นก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะทำยังไงนะจะไปเจรจากับเอกชนยังไงก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าจะเจรจาแลกกับการขยายสัมปทานไงนะวันนี้เนี่ยคุณสุริยะเนี่ยเปิดเผยว่าให้ชะลอการขึ้นค่าผ่านทางนะที่มันจะมีผลขึ้นเนี่ยก็คือตั้งแต่22ธันวาชะลอก่อนอ้างว่าลดผลกระทบบรรเทาค่าครองชีพประชาชนแล้วก็ให้สนข.ศึกษาความเป็นไปได้ในการชะลอการขึ้นคือตอนนี้ยังไงเขาก็ยังขึ้นไม่ได้จนกว่าจะถึง22ธันวาแต่ให้ชะลอไปก่อนนะให้ศึกษาความเป็นไปได้ในการชะลอคือกะว่าถึง22แล้วก็ยังชะลอนะแต่เพื่อการนี้จะต้องทำยังไงอันนี้ให้ศึกษานะอันนี้คือท่าทีของรัฐมนตรีคมนาคมทีนี้เอกชนนะคุณสมบัติพาณิชชีวะก็ออกมาพูดใช่ค่ะคือคุณสมบัติเนี่ยก็เป็นประธานกรรมการบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนหรือว่าโทเวย์นะคะคุณสมบัติบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยต้องการที่จะให้ชะลอการขึ้นค่าทางด่วนคุณก็ต้องบอกด้วยว่าอ้าวแล้วคุณจะชดเชยอะไรให้กับเอกชนบ้างนั่นไงล่ะนึกออกใช่ไหมคือมันต้องเป็นธรรมกับเอกชนด้วยทุกอย่างต้องเป็นไปตามเงื่อนไขสัมปทานที่ทำเอาไว้กับกรมทางหลวงคือปรับได้ทุก5 ปีนะคะแล้วธันวาที่เขาจะปรับมันก็เป็นไปตามสัญญาเงื่อนไขสัญญายังไม่หมดแน่นอนว่าเราคงทำอะไรไม่ได้แต่ถ้ากระทรวงคมนาคมหรือว่ารัฐอยากให้เราชะลอค่าผ่านทางต้องมาคุยกันจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างเพราะรัฐไม่ต้องชดเชยรายได้ให้หรือให้เราลงทุนกว่า30,000 ล้านแล้วก่อสร้างส่วนต่อขยายจากรังสิตบางปะอินให้รับสัมปทานตลอดโครงการตั้งแต่ดินแดงถึงบางปะอินก็ได้คือเงื่อนไขมีอะไรบ้างเขาบอกว่าอย่างนี้นะไม่ใช่บอกว่าอยู่เฉยๆรัฐไม่ต้องชดเชยรายได้เขาบอกว่าเงื่อนไขแนวทางง่ายที่สุดคือขยายอายุสัมปทานให้ถ้าแบบนี้รัฐไม่ต้องชดเชยรายได้ให้เนี่ยให้ขยายสัมปทานให้รัฐไม่ต้องชดเชยรายได้ให้นะหรือให้เราลงทุนกว่า30,000 ล้านก่อสร้างส่วนต่อขยายจากรังสิตไปบางปะอินให้แล้วรับสัมปทานตลอดโครงการตั้งแต่ดินแดนบางปะอินก็ได้ขึ้นอยู่กับการเจรจานะอันนี้คือท่าทีของเอกชนไงทีนี้ข้อสังเกตก็คือว่ามันก็คล้ายๆกับยื่นหมูยื่นแมวคือ1ก็ต้องเคารพสัญญาถ้าเกิดไปไม่เข้าขึ้นนะแล้วคุณไปทำอย่างนั้นได้คุณออมนาจอะไรเดี๋ยวจะเป็นข้างโง่อีกใช่ไหมเพราะเขามีสัญญาไงแต่ถ้าเกิดจะไม่เอาขึ้นก็ต้องคุยกับเขาว่าจะแลกกับอะไรขยายสัญญาไหมนะแลกกับการปรับใหม่อัตราค่าผ่านทางเลยให้ปรับใหม่นะมันก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาอันนี้มันจะคล้ายๆอะไรมันก็จะคล้ายๆตอนสมัยแก้ปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวไงที่มีข้อเสนอไม่ใช่ข้อเสนอคำสั่งมาตรา44ว่าให้สามารถที่จะเจรจากับเอกชนเพื่อที่จะดูเรื่องค่าโดยสารไม่ให้มันเกินไปและให้มันต่อเนื่องนะส่วนต่อขยายมีรายเดียววิ่งต่อเนื่องประชาชนไม่เดือดร้อนอันนั้นคือรถไฟฟ้าสายสีเขียวแต่สุดท้ายก็มีการโจมตีไงว่าโอ้นี่ไปขยายสัมปทานให้เอกชนนะแลกกับการชดเชยนะจนกระทั่งในที่สุดก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็ไม่เอาตามแนวทางมาตรา44นั่นแหละแล้วถ้าอันนั้นไม่เอาแล้วจะมาเอาอันนี้ทีนี้อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะเพราะอะไรครับต่อไปนี้ความเห็นผมนะรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังมีประเด็นว่าต้องคุยกับรายเดิมเพื่อให้มันวิ่งได้ต่อเนื่องไม่ต้องมาเปลี่ยนขบวนนึกออกไหมแต่อันเนี้ยมันมีประเด็นอะไรจะต้องไปเจรจาแลกกับการขยายสัมปทานให้เขาเพียงเพราะไม่ต้องการให้เขาทำตามสัญญาเท่านั้นเหรอถ้าเท่านั้นก็ต้องประเมินว่าใครได้ประโยชน์กันแน่นะเพราะฉะนั้นงานเนี้ยเขาจะขึ้นได้ก็คือ22ธันวาระหว่างเนี้ยท่านต้องคิดให้รอบคอบนะว่าอะไรคุ้มอะไรไม่คุ้มจะเข้าข่ายการเอื้อประโยชน์แก่เอกชนหรือไม่อันนี้ต้องชัดเจนเพราะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์สัมปทานมหาศาลนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกกำลังจะไป EEC พอดีนี่นะ
จะไปวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็จะไปดูการจัดพื้นที่พาณิชย์ใน EC อย่างหนึ่งที่สำคัญที่กำลังรอการตัดสินใจอยู่ก็คือรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินนะแนวทางที่กำลังจะเสนอขึ้นไปสุดท้ายต้องไปจบที่ครม.เนี่ยก็คือจะแก้สัญญามูลค่าเกือบแสนล้านมูลค่า100,000 กว่าล้านเนี่ยนะนี่ลงนามสัญญาร่วมลงทุนเอาไว้นะตั้งแต่ปี62กำหนดเดิมจะเปิดให้บริการแล้วปีนี้ยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยครับรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินดอนเมืองนะสุวรรณภูมิแล้วก็ไปอู่ตะเภา100,000 กว่าล้านติดปัญหายืดเยื้อมาแล้วข้อเสนอล่าสุดที่เป็นประเด็นก็คือให้รัฐจ่ายเงินอุดหนุน100,000 กว่าล้านเนี่ยนะเดิมให้สร้างเสร็จก่อนแล้วรัฐค่อยทยอยจ่ายไปแต่อันใหม่เนี่ยจะให้รัฐสร้างไปจะให้รัฐจ่ายไปเอกชนสร้างไปในขณะที่สร้างยังไม่เสร็จแต่รัฐจ่ายเงินอุดหนุนไปแล้วค่ะต่างกันสิ้นเชิงนะไฟฟ้ากับเหวนะในขณะที่ตอนประมูลเนี่ยเงื่อนไขบอกว่าเอกชนต้องหาเงินมาเองสร้างให้เสร็จก่อนค่ะนะเขาจึงคำนวณกันว่าจะเสนอขอรับเงินลงทุนจากรัฐเท่านั้นเท่านี้นะแต่พอได้ผู้ชนะแล้วค่ะกลับมีการมาเจรจากันจะแก้สัญญาเปลี่ยนเป็นสร้างไปจ่ายไปก็ได้แบบนี้เอกชนคู่สัมปทานได้ประโยชน์มหาศาลครับเพราะถ้าเกิดบอกเงื่อนไขนี้ในต้นใครจะไปรู้ว่าผลตอบแทนของรัฐที่เสนอแข่งกันเนี่ยรัฐอาจได้ดีกว่านี้ไงอันนี้หลักอันหนึ่งที่สำคัญใหญ่มากแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือผ่อนผันค่าใช้สิทธิ์บริหาร Airport Link ซึ่งตอนนี้เอเชียเอราวันเนี่ยหรือว่ากลุ่ม CP เนี่ยไปบริหาร Airport Link แล้วแต่เดิมเนี่ยต้องจ่ายเป็นก้อน10,000 ล้านโดยประมาณอันใหม่จะแก้เป็นแบ่งจ่าย7 งวด 7 ปีอ้างว่าติดปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยนะคืออ้างได้ฟังขึ้นด้วยบางส่วนแต่มันถึงขนาดนี้ไหมอันนี้ท่านนายกและครม.ต้องตัดสินใจให้ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นข้อเสนอเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นไปถึงรัฐบาลแล้วโครงการนี้ที่ล่าช้ามานานเนี่ยมันล่าช้ามาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วด้วยค่ะนะเพราะฉะนั้นเรื่องผลประโยชน์มหาศาลเรื่องนี้ค่ะแล้วรัฐบาลจะตัดสินใจยังไงจะให้แก้สัญญาแล้วจะเข้าข่ายเอื้อประโยชน์แก่เอกชนไหมมันเคยมีกรณีหลายคดีเลยนะที่ไปแก้สัญญาทีหลังเนี่ยแล้วผู้เกี่ยวข้องเนี่ยติดคุกติดตารางนะการรถไฟด้วยในอดีตผู้ว่าการรถไฟก็เคยมีคดีแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินที่ยังยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนะจะแก้ปัญหายังไงอันนี้รอท่านนายกและรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยตัดสินใจและต้องชี้แจงสังคมไม่ได้ด้วยเป็นการเอื้อประโยชน์หรือไม่นะซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ได้อยู่ในงบประมาณที่อภิปรายกันอย่างโครงการนี้เป็นการลงทุนรัฐร่วมลงทุนกับเอกชนค่ะนะเอกชนลงทุนแล้วรัฐเอาเงินเอาหนุนด้วยส่วนหนึ่งแต่พอทำแล้วมีปัญหาการแก้ปัญหาเนี่ยการตัดสินใจใดๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ